สวัสดีครัสวัสดีครับสวัสดีคบรัยินดีบต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาจากทุกคนรีแคเฮ้ปกันยกับ EP 9ของ Love You Teacher รักครูเท่าโลกเลยอืมเลิฟยูทีเชอร์เป็นไงล่ะฮะก็เคลียร์ประเด็นเรื่องเออคุณพ่อใช่ก็ไม่ได้ไม่ได้ดราม่าหนักเนาะหนักเออขนาดไม่ค่ะฉันนั้นติดใจอย่างที่คุณพ่อมากค่ะคือฉันติดใจฉันงงคุณคุณพ่ออพ่อเหมือนกันย่างรุนแรงมากค่ะคือซีรีส์มันโทนดาวน์มาไม่ให้หนักแต่ถามว่าเอาจริงหนักไหมหนักนะ หนักหนักมากหนักแต่ฉันงงคุณพ่อเหมือนกันว่าใช่ค่ะฉันแล้วคุณพ่อไม่โอเคกับคุณพ่อค่ะคุณพ่ออ่ะจะวิ่งทำไมคะคุณพ่อวิ่งหนีเข้าใจได้แต่คุณพ่อวิ่งหนีแล้วบอกว่าฉันเลี้ยงไม่ไหวนะเนี่ยฉันงงมากก็พ่อไม่ได้เลี้ยงอยู่แล้วค่ะแล้วจะไม่ได้มาบังคับให้พ่อเลี้ยงด้วยที่ค่ะวิ่งรอบแรกอะเข้าใจได้เนาะเอที่บอกว่าอเข้าใจว่าเป็นเจ้าหนี้อะยังพอเข้าใจเออได้เออแต่อีรอบสองอีที่จะวิ่งรอบออกหน้าแต่อีสอง ต่างเนี่ยนี้กระโดดประตูบ้านกระโดดหน้าต่างเลยไหมแล้วเป็นตัวอย่างให้ลูกทีนี้ คุณพ่อลูกวิ่ง ลูไม่หยุดกจลูกก็คือกระโดดหน้าต่างด้วยคือฉันว่า DNA มาจากพ่อโดยตรง100%เลยนะที่ลูกขยันโดดเนี่ยแล้วพ่อขยันวิ่งมาก ำแข็งแรง เอาสี่ดีคูณสร้อยๆพ่อขยันวิ่งไม่อย่างเงี้ยเหรอเท่ากับยายซันยังดักทางถูกว่าพ่อจะวิ่งผ่านตรงนี้เอเอออ ชาร์จเข้าเลยขวางเก่งทันทีมาก เก่งเกินเหมือนอยู่สวนมาเป็น10 ปีเออ อ่ะมาคราวนี้มาลุยประเด็นกันอืมประเด็นสงสัยว่า ที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าโอเคเออประเด็นสรุปคือสงสัยน้องซันแล้วก็ประเด็นเคลียร์สงสัยเนาะสรุปแล้วเขาก็เฉลยในวันนี้แหละว่าไม่ใช่เอลิเกเป็นดีชัเอดีนเป็น DID เหมือนที่เราพูดดีไอดีกันตั้งแต่แรกจริงอืมอืมอืมๆมีการสร้างบุคลิกใหม่ขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยอืมโดยซันอืเนาะเป็นคนมสร้างขึ้นมาซันเป็นคนสร้างโซล่าขึ้นมาอืม เพื่อเอามาปกป้องเห็นไหมตามคำพูดเลยเอามาปกป้องตัวเขาเองอ่ะอืมแต่ฟีแต่รีเทนเขารับไม่ได้มันดันอยู่ยาวไงเนาะก็โซล่าคือโซอยู่ยาวล่ามันก็อยู่มาตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่เดย์วันที่นางฟื้นขึ้นมาเลยอ่ะใช่แล้วก็อยู่แล้วก็ จนถึงปัจจุบันนี้อ่ะก็อยู่เป็น10 ปีไงอยู่ยาวแล้วก็คือจริงๆอะพอเรามองกันเรื่องของ quality of life อะจริงๆแล้วซันคือตัวตนหลักเนาะเพราะซัอืนคืออืมตัวตนกำเนิดที่เกิดมาแต่ว่าอืมซัอืมนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อืมเพราะอืมซันเพิ่งจะอืมซันแค่เก้าเจ็ดเจ็ดขวบอ่ะขวบอะ7 ขวบเป็นเพิ่แล้วตอนเนี้ยงจะเด็กคือร่างกายที่มันโตขึ้นมามันโตมาโดยโซล่ายี่สิบคือซันเขากว่าแล้วคือซันอยู่ไม่ได้อ่ะนึกออกปะใช่อืมใช่อืมอืมไม่สามารถอยู่ได้ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีเอาอย่างนี้แล้วกัน อันเนี้ยซีรีส์เขาก็นำเสนอว่าซันหลับเข้าไปหลับลึกจนแบบคือจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วอย่างนี้ถูกไหมคืออย่างที่ป้าบอกมาตั้งแต่แรกแหละว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมีเรื่องของ psychology เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากเหมือนวินนี่เดอะพูลเลยมีการพยายามจะเล่าเรื่องราวของภาวะจิตใจผ่านตัวละครที่เป็นวรรณกรรมเด็กแล้วก็มีการเล่าเรื่องแบบวรรณกรรมเด็กเห็นปะอืมซึ่งวรรณกรรมเด็กจะไม่เล่าการตายอืมอืมอืมแต่จริงๆแล้วถ้าเรารู้จัก DID จริงๆอันเนี้ยอืมคือสภาพที่ซันตายไป อืมอืมอืมคือแต่อ๋อคือเขาเลือกใช้คำว่าซันเขาจะหลับยาวและหลับไปไม่มาอีกแล้วซันหลับไปเลยนั่นคือถ้าตีความกันจริงๆคือซันได้จากเราไปแล้วอืมบุอ๋อ คลิกซันได้ไปแล้วอ่ะเขาตอนตอนแรกอ่ะยังเข้าใจว่าโอ๊ยถ้าสมมุติว่าหลับลึกจริงๆหลับอืมลึกไปเลยมันน่าจะมีวันหนึ่งที่เขาอาจจะตื่นขึ้นมาก็ได้เมื่อโซล่าเมื่อมีทิกเกเจออร์เหตุกระเทือนการณ์อะไรแรงๆอะที่ทริกเกอร์ไรอีกอะไรจเงี้ยเหรอริงๆแต่ว่าซีรีส์เล่าให้เราเห็นแล้วว่าโซล่าเนี่ยแสดงว่าทริกเกอร์ของโซล่าคือการกลัวสุดขีดเห็นปะอืมกลัวหรืออืมตกใจสุดขีดโซล่าจะสวิตช์เอาซันออกมา อืมก็เขาก็เล่าผ่านเรื่องของตุ๊กแกนั่นแหละวันเนี้ยเห็นไหมรอบแรกที่ตอืมกใจมากๆก็สวิตช์ซันกลัวตุ๊กแกหนีโซล่าหนีไฟช็อตเอแล้วก็เอาอซันออกมาแต่พอเห็นป่าวว่าเจอตุ๊กแกอีกรอบหนึ่งก่อนเลิฟซีนอ่ะไม่สวิตช์ออกมาละอืมแสดงว่าซันไปแล้วต้องไปลองอืผลักซันให้มรถชนอีกที อ๋อไม่ไม่ต้องลองได้ค่ะหลุดค่ะ อ๋อ ค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องหลุดใช่ไหม ค่ะลุง อืมลุงจะใจร้ายกับโซล่าจนเกินไปโซล่าไม่ต้องใช่ไหมไม่ต้องไม่ลองลองต้องไม่ต้อง ไม่อันนี้เนาะ ต้องค่ะ คือเหมือนกับเนี่ยคือเหมือนกับที่เคยพูดไปในเรื่องก่อนๆแหละว่าพอมีการรวมบุคลิกเกิดขึ้นน่ะอืมันเคมยมีมันเคยมีเคสรักษาทางการแพทย์ที่มีบุคลิกหนึ่งเคยพูดกับหมอว่าฉันจะต้องตายใช่ไหมซึ่งอืมอืมอืมก็คือใช่
อืมแต่อันนี้ก็ถือว่าเลิศนะไม่ต้องเข้ากำรับการรักษาด้วยใช่ คือคือมันรักษาด้วยตัวมันเองอย่างนี้แล้วกัน คือจอืริงๆแล้วมพอพอมันไปเจอทริกเกอร์พอยต์อ่ะแล้วมันเคลียร์ปมด้วยตัวเองก็มันก็คือการเทรักอราปีตัวษานั่นแหละเองนั่นแหละมันก็คือเข้าใจรักษาได้ว่าตัวเองไป เกิดอะไรขึ้นและรับมันถูกไหมใช่ทำความเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็แก้ซึ่งไขเคสโรคภายในอืมซึ่งซึ่งเคมันไม่ใช่ สเนี้ยคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีแบบนี้ที่จะสามารถกลับไปเจอต้นตอแล้วรักษาได้ถูกปะคือคนที่ป่วยมาแล้วสุดท้ายมาหาหมอคือมันไม่มีใครสามารถที่จะย้อนเวลากลับไปหาเรื่องราวจริงๆได้อะอืมเพราะฉะนั้นมันก็เพราะต้องมาดูที่คุณค่าในจิตใจหรือ value ในตัวเองอะเพราะว่าแก้อืมันดิสในใจทอร์ไปโดย หมดแล้วถูกไหมล่ะโดยหมออะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือเขาโชคดีจริงๆก็ต้องถือว่าเป็นเคสที่แรร์มากเนาะที่แบบโชคดีที่สามารถไปค้นปมในใจตัวเองเจอได้ด้วยเองอะไรเงี้ยแต่เคสเนี้ยจะถือว่าการตกใจกลัวสุดขีดจากเหตุการณ์รถชนอืมเป็นปมไหมหรือว่าเป็นปมจากการที่พ่อกับแม่เข้าใจว่าพ่อกับแม่ไม่ได้รักตัวเองคือคิดว่าน่าจะเป็นตกใจสุดขีดเพราะเวลาเราดูการสปลิตตัวตนการแยกกันการเขาเรียกอะไรการสลับร่างออกมามันเกิดจากการตกใจและการกลัวเห็นปะอืใช่เขาไม่ได้มสลับร่างออกมาเพราะความเสียใจนางอาจจะให้จังหวะที่แม่ผลักอ่ะใช่ ตกใจไงตรงนั้นจังหวะนั้นอ่ะอ๋อซึ่งแต่แล้วความเราไม่ทรงจำมันหายไปด้วยซึ่งเรามันก็เลยก็ไม่ชัวร์ว่าไอ้เข้าใจจังหวะแบบนั้นนั้นน่ะนางเห็นแม่ตัวเองโดนรถชนเรื่อยหรือเปล่าไงอืม เป็นไปได้น่าจะตกคือเนี่ยพอเราเห็นแพทเทิร์นอ่ะอันนี้คือการเวลาเราดูแพทเทิร์นเนาะอืมว่าเอ้ยมันเปลี่ยนตัวเพราะอะไรอ๋อซันจะหนีไปก็ต่อโซล่าจะหนีไปก็ต่อเมื่อกลัวหรือตกใจสุดขีดอะไรเงี้ยแล้วอืแม่ก็ไปมทะเลาะอะไรกับลูกกลางถนน คือโอ้ยแต่เนี้ยเราเข้าใจแม่มากเลยนะเอาจริงเข้าใจนะคือโหมันซีนคือคนที่ถึงฟิลเขาเรียกอะไรมันถึงจุดฟิลขาดติดของเพรตัวเองสอ่ะคือคนเขาเรียกอะไรนะดีเพรสสุดๆเลยแหละแล้วก็เออเราจะเจอว่าตัวละครที่คุณแม่ที่พี่แนนเล่นน่ะมันมีความแบบดีเพรสแม่งในทุกจุดที่ตำราจะเขียนได้อะ อืมคือสิ้นยินดีเศร้ามีความผิดมีความแปรปรวนทางอารมณ์อะไรเงี้ยคือมันแบบมันมาหมด by the book มากๆอ่ะมี อืม suicidal attempt อะไรเงี้ยคืออืมมีหมดเลยอืมซึ่งเราจะเห็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนอะตอนช่วงไม่ปัจจุบันเนี่ยอือหือแต่รับรู้ได้และได้ยินมาว่าคนจะมักจะมีอาการแบบเนี้ยอืมจะคิดจะฆ่าเจอตัวตายซึมเศร้าบ้างอะไรนู่ซึนนั่นมเศร้านี่เนาะบ้างอืและมเขามักจะฉุกคิดได้เมื่อหันไปเห็นครอบครัวเขาใช่โหภาพนั้นอิมแพกนะภาพที่ถือยาในมากกำมือเอแล้วก็อแบบกระจกสะท้ลูกอนกระจข้างหลังเออกสะท้อนหัวกับลูกเนาะนอนอยู่โอ้โห อืมอันนั้นคือโอ้โหอันนี้คือจริงยาของหัวใจจริงๆก็ถึงบอกว่าเวลาเราดูคนไข้ที่เป็นจิตเวชอะไรเงี้ยเราต้องดูซัพพอร์ตซิสเต็มเขาด้วยอ่ะอืซึ่งถ้าอันเนี้ยโลนลี่นะฟางยากสุดเส้นเดียวถูกไหมที่เขาเหลือเลยจริงๆนะมันคือฟางเส้นเดีเนาะยวอืมแต่ถ้าแฟมิลี่อยู่แพ็คอย่างนี้นะมันอืก็มันก็มจะอีกแบบหนึ่งอ่ะมันเห็นค่อนแล้วข้างชัดอ่ะแล้วเราเห็นว่าบ้านเนี้ยซัพพอร์ตซิสเต็มดีเห็นป่ะพ่ออืม กับลูกแบบซัพพอร์ตคือดีมากอ่ะแล้วคือวิธีแฮนเดิลพ่อยอมนะยอมจริงๆนะคือพ่อเนื้อสเก่งภาพของแมทถ้าจังหวะจำได้ไหมที่การแตกแล้วเข้าไปแม่เป็นสภาพหนึ่งการที่ระเกะระกะอยู่ในครัวอีกเวอร์บางคนวีชันหนึ่งนแตกแล้วเนาะคือแล้วแบบพ่อเข้าไปด้วยความนิ่งที่แบบชวนชวนทะเลาะอีกรอบนึงนะนั่โอ้โหนน่ะอะไรอย่างเงี้ยคือพ่อเก่งมากนะคือเราชื่นชมฉากนั้นมากเพราะว่าถ้าเป็นเราหรือเป็นคนทั่วไปเข้ามาอ๋อแล้ก็ต้องแวดไปวลูกกำลังเหมือนกันแหละถูกด่าเราจะโอลูกแล้วผลักแล้วแวแม่ดแม่ออก เออถูกป่ะแต่เนี้ยเขาแบบเขาแฮนด์ลความรู้สึกของทั้งลูกแล้วก็แม่เออไปพร้อมๆกันอ่ะ เอออันเนี้ยโคตรเจ๋งเลยบทเนี้ยดีมากๆแล้วเราเห็นถึงความเหนื่อยของพ่อแล้วพอฉากที่เขาแพนไปแล้วแบบแม่ไม่ฟังก์ชันอ่ะอือืมมจานอืมกองเละเทะแบบโหแล้วผู้ชายคนหนึ่งที่แบบในภาวะวิกฤตเนาะบริษัทของเล่นน่ะในปีพศนั้นน่าจะวิกฤตพอสมควรอ่ะแล้วแบบเจ
เจอข้างนอกแล้วมาเจอศึกในบ้านอีกก็คือแบอืบ เนาะ ม เหนื่อยนะ เหนื่อย มันเหนื่อยทั้งกายทั้งใจเลยเนาะ อืม แต่ก็ต้องยอมนะว่าแล้วเขาสามารถจัดการชีวิตในถึงได้ในดีในระดับหนึ่งแล้วว่าจริงๆพ่อแสดถึงแม้งว่าพ่อว่าฝ่ายอ่ะพ่อรู้เปล่าแสดงว่าพ่อรู้นะว่าแม่เป็นซึมเศร้าน่าจะรู้รู้ รู้สิแหมคุณยาวางหน้ากระจกเลยขนาดนั้นน่ะคือต้องรู้อืคือมของพวกเนี้ยมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วอะว่าหนึ่งคือเชื่อเถอะว่าต้องคอนซัลท์การคอนซัลท์ไม่ได้ไปด้วยตัวเองคนเดียวเขาอืต้องมีคนมพาไปอืมลุงว่ามันไม่ได้อยู่เขาถึงดีๆฉันดีเพรสแล้วฉันเดินไปหาหมอเองอะเขาถึไม่ค่อยมีหรอกงแมเนจอารมณ์ได้ไงเพราะว่าเขารู้ว่าเมียอืมเขาเป็นอะไรเลุงว่าออนะอืมแล้วในแต่ว่าพ่อปีเออแต่ในปีพศนั้นน่ะคนรอบตัวไม่ได้เข้าใจเหมือนที่พ่อเข้าใจอืในมปีพศนั้นอะไรคือดีเพรสคะอืมโอ้ยเอาจริงๆฉันยอมรับเลยว่าขณะปัจจุบันเนี้ยถ้าฉันไม่ดูตอนนี้นะอ่าฮะฉันจะยังไม่รู้แท้จริงเลยว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะอาการเขาเป็นยังไงกันแน่อืฉันมันจะได้ยินมว่าซึมเศร้านะแล้วเดี๋ยวจะมีสารเคมีทำให้ควบคุมร่างกายไม่ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเวลามันจะเป็นฉับพลันทันด่วนขนาดอย่างนี้ไงตอนนี้คือจะเห็นเป็นจริงๆแล้ว ภาพเลยเอางี้คือซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆแล้วหลายๆครั้งที่การรักษาผู้ป่วยซึมเศร้าเราเจอรอยโรคในสมองที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอ่าคนเราเวลามันอยู่ด้วยความเศร้าเยอะๆมันก็ทำให้สมองอ่ะหลั่งสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับความเศร้าเนาะซึ่งมันก็จะเกิดการอินเฟลมเกิดการอักเสบอะไรแล้วก็มันก็มีรอยโรคเกิดขึ้นในสมองซึ่งพอมันอยู่นานๆเข้าไปอ่ะมันก็จะยิ่งแบบไอ้รอยโรคเนี่ยมันก็จะแบบอยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ จนอืทำให้มจนทำให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ที่มันหลั่งออกมามันก็ยิ่งแบบดีฟดาวลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอืมอืมประมาณเอานั้นดีๆแล้วด้วยคนยุคนั้นอ่ะเนาะเขายังไม่เขายังไม่กล้าเขาเรียกอะไรวะไม่ยอมที่จะไปปรึกษาจิตแพทย์อ่ะ แล้วก็การไปหลายคหาจินนะตแพทย์คือเขาคิดว่าเป็นคนบ้าทุกอย่างคือคนบ้าถ้าจะไปหาหมอจิตเวชอะไรอย่างเงี้ยอืมคือจริงๆมันด้วยหลายเหตุผลด้วยแล้วก็คือยาซึมเศร้าในยุคนั้นอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้ถูกพัฒนามาให้แบบสามารถฟังก์ชันชีวิตหรือแบบได้ดีเท่านี้มันก็คือเป็นยายังมีผลข้างเคียงเยอะอาจจะแบบว่าปวดหัวขึ้นไส้อาเจียนไม่อะไรเงี้ยคือมันยังมีข้างเคียงอยู่อ่ะนึกออกปะ อืซึ่งสมมัยเนี้ยเราพัฒนามาเยอะมากจริงๆคือการรับยาผลข้างเคียงของยาน้อยลงเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็แม้แต่แม้แต่แม่ตั้งครรภ์ก็สามารถไปรับยาได้แล้วอะไรเงี้ยในปัจจุบันอ่ะอืมคือโลกมันพัฒนามาเยอะแล้วล่ะ อืมก็มันก็เห็นอะไรหลายอย่างในอีพีนี้คืออืมเราว่ามันเขาแสดงออกมาดีนะคือเขาไม่ได้สอนเราแค่ซึมเศร้าในมุมของเมเจอร์อ่ะคือเราจะไม่ได้คือในในตอนเก่าๆอ่ะเราจะเห็นว่าตัวของแม่จะมีเมเจอร์มากๆคือร้องไห้หนักมากเสียใจหนักอันนั้นก็คือเป็นหนึ่งในอาการเนาะแต่ว่าวันเนี้ยเราจะเห็นภาวะที่เขาเรียกว่าสิ้นยินดีอ่ะ อือืมมเออเกิดขึ้นซึ่งอาการเนี้ยเป็นอาการที่แบบถ้าไม่ได้ตั้งใจมองบางทีมันไม่รู้สึกหรือเราอาจจะดีเทคไม่เจอก็ได้ว่าคนเนี้ยกำลังแบบมีภาวะแอนฮีโดเนียหรือสิ้นยินดีอยู่เนาะนะซีรีส์เขาถ่ายทอดมาในมุมมองของบุคคลที่สามอะที่เห็นอืมอาการของแม่อะใช่อืมรอบนู้นก็เป็นอีกคนนึงเล่ามารอบนี้ก็คนนึงเล่ามันก็เลยเห็นคนละมุมอะอืมรู้สึกแบบเฮ้ยแล้วก็สงสารแล้วเราก็โดนหลอกมาตลอดว่าอืมคุณแม่ซึมเศร้ากำเริบเลยพาซันไปเพื่อที่จะฆ่าตัวตายมันไม่ได้หไม่ใช่ลอกหรอกถูกเพนะจ๊ะ ราะว่าคนเข้าใจแบบนั้นหมดเลยเห็นปะ เราพ่อก็ใจเองยังเข้าใจแบบนั้นพ่อเองยังเเข้าใจแบบออนั้นเพราะว่าคืออย่างที่บอกเลยว่าตอนนั้นมันไม่มีใคไม่มีรเห็นเหตุกาใครอยู่รณ์มันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะว่ามันเกิดแล้วอะไรขึ้นเพราะพ่อก็หันหลังคุยโทรศัพท์อยู่อืม แล้วส่วนซันเองก็ลืมความทรงจำไปหมดแล้วมีแค่ซันน่ะที่รู้มีคนเดียวแล้วอืซันหนีไปมแล้วว่าซันอืหนีเข้าไปอมยู่ในถูกจิตใจไปเแล้วอ่ะ ออทุกคนก็เลยคิดว่าพ่อแม่มีโรคซึมเศร้าอยู่ก็ได้แล้วก็เลยอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะวิจวินิจฉัยไปเองว่าอืมแม่คิดไปเองเกิดเหตุการณ์แบบนี้อืเกิดขึ้นมอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่หมดแล้วพอโหดกว่าคือมาเห็นแบบนี้เราคุยกันว่าสมัยนั้นนะไม่มีใครรู้จักซึมเศร้าคนรู้จักซึมเศร้าน้อยมากแล้ววันนั้นน่ะคนรู้จักDIDแค่ไหนวันที่โซล่ามันโผล่เออออกมาเอศูเออนย์จริงคือแบบฉันเป็นบอกศูนย์เลยเลยนะ จริง DID เนี่ยรู้
รู้จากเพราะ I love a lot of you นะอันนี้เหมือนเมนชั่นเรื่องเลย จริง ไม่งั้นคืออะไรคือ DID วะไม่รู้จักคือในสมัยนั้น โอ้ คนคงเข้าใจว่ารถชนจนเพี้ยนความจำเสื่อมถูกปะ อืม มัน อืม อ่า มันถูก อ่า เข้าใจแบบนั้นน่ะ ใช่ เออ ใช่ แต่ว่าพ่อแบบเราว่าพ่อเป็นคนที่การศึกษาดีมากเลยนะ รู้เลยนะว่าลูกว่าซันน่ะหนีไปแล้วกลายเป็นโซล่า อืม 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 ที่ตัวพ่อเขาหนีไปอะเห็นปะ อืม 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 คือพ่อเขาแบบเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยลูกชายของฉันแบบไม่ หนีได้อยา ไป กอ แล้ ยู่ ว เขา ไม่อ ไม่ ยาก อยาก อยู่ อืม ไม่อยากอยู่แล้วแบบเจ็บปวดเนาะ พ่อก็ดีเพรสให้ย่อยนะแต่พ่อก็แฮนเดิลตัวเองได้อะ เรารู้สึกว่าพ่อมีความใช่ ดี มี เพร ปัญ ส หา อืม คือพ่อไม่ยอมให้ตัวเองอยู่คนเดียวนะลุงว่า เพราะ อื ว่าม นางก็เลือกที่จะไปอยู่กับคนเยอะๆเห็นปะไปทำส อืม วนได้เจอคนเย อ่า อะ อันนี้พ่อมีแมคคานิซึมแบบ avoidance ๆอืม คือ หลี ถ้าก เขา หนี เลือกที่จะไปอยู่ใช้ชีวิตคนเดียว ไม่แน่พ่ออาจจะคิวตัวเองไปแล้วก็ได้นะ อืม แต่เขาก็เก็บความรู้สึกผิดอยู่ อื ตล ม อดเนาะ อืม คือถ้า อื เป็นคน ม เอาจริง ๆ ถ้าคนกดความรู้สึกไว้อย่างเงี้ยแล้วไปอยู่ยิ่งไปอยู่คนเดียวเหมือนที่ป้าบอกอะอารม อื ณ์มัน ม ก็จะมาตลอดเวลาทีเนี้ย มันก็จะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะที่ป้าบอกว่าอะไรนะโรคอะไรนะรอยโรคเหรอ รอยโรคมันก็จะยัง นั่นน่ะ ค มัน ง ก็ อยู่ จะคงจะมาเรื่อยๆแต่เนี่ยเขาก็เลือกที่จะไปใช้ชีวิตในคนหมู่มากไง ก็คือ ม อาจจะแบบไม่ต้องคิดเรื่องนี้ตลอดเวลาอะไรอย่าง เรา เงี้ ว่าย พ่อแฮนเดิลตัวเองได้ดีคือโอเคหลีกหนีมันอาจจะดูแบบผิดขนบเนาะในการทิ้งลูกไปอะไร อื เงี้ยแต่ว่า ม ณจุดนั้นเขาก็คงจะต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดอ่ะ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่เขาบอกไงโรงงานก็เจ๊งอะ อืม เป็นหนี้ต้องขายบ้านใช้หนี้ แล้ว แล้วไม่ ขาย รู้ บ้า ว่าน โดน ขาย เจ้า โรง หนี้ งาน ไล่มาเท่าไหร่ คือมะเขาอาจจะคิดมาแล้วแหละว่า ประดัง ลู ป ก ระเด ถ้าลูก เนาะ ไปอยู่กับเขาอะ ไม่รอด มันต้องหนีหัวซุกหัวซุนตลอด อย่างงี้ มั คื นก็ อ คงไม่ไหวอะไรอย่างงี้ คือ เนาะ การตัดสินใจเรามองภาพหนึ่งว่าพ่อคงตรองมาในระดับหนึ่งแล้ว อืม มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วนน่ะ แล้วประจวบเหมาะกับมาเจอว่าโซล่า อื ถู ม กสร้าง สวิตช์ ขึ้นมาพอดีอะไรเงี้ยแล้วโซล่าเข้าใจว่าครูปาณีเป็นแม่พอดีอ่ะ แล้วช่วงระหว่างรักษานึกดูดิเขาก็ต้องไปหาเงินมารักษาลูกใช่ไหมเรื่องช่วงเราไม่รู้ว่าช่วงที่สลบอยู่อะ ตร กิ ง น นั้ เวน ลา น่ะ ไป คือ เท่าไห นาน ร่ เท่าไหร่ แล้ว มัน หนี้ ก็ต้อง สิ ไม่ น สั้น เกาะ น่ะ ที่พอกพูนขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย มันก็เข้าใจได้ อื ว่า ม แล้วยุคนั้นน่ะ พอสมมุติว่าล้มละลายเขาก็ไปกู้เงินอะไรมาไม่ได้เขาก็ต้องไปนอกระบบอย่างเดียวอะ ช่วงนั้นเนาะล้มแล้วล้มเลย อื เนาะ ม ช่ว เอง พีคๆอะ ถูก ใช่ ก็คือ แล้วเนี่ยยิ่งมีประวัติบูโรอะไรอย่างเงี้ยไปกู้อะไรก็ไม่ได้ต้องกู้นอกระบบอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เข้าใจได้แหละว่า ถ้าคนต้องหนีแล้วพาลูกไปด้วยอะ มั แล้ น วเจ้าย า ข ก อง ไง โรงงานน่ะ อื อืม ม เมื่อวานยังโรงงานมูลค่าสมมติ100 ล้านตื่นมาโรงงานเหมือนมูลค่า10 ล้านน่ะ มันเนาะ อื ก็ ม เข้าใจได้ จริ อื ง ม แล้วพอ มัน ซั มี น เหตุ กับ ผ โซ ล มัน ล่า มีเหตุผลซัปพอร์ตได้ไง ใช่ แล้วพอหายไปเนาะมันก็ คือพอเราตีความด้วยความเข้าใจมันสะเทือนใจเนาะการที่ซัน อื จะ ม ต้องแบบจากไปอะ อืม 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 แต่ว่าโอเคเขาก็เล่าเรื่องด้วยความเป็นวรรณกรรมเด็กแหละ ก็คือน้องซันหลับไปอะไร อื เงี้ย ม ซึ่งมัน ๆ ก็ เด็กมันดูได้ไง ให้ เด็ เด็ ก กมัน ดู ดู ได้ ได้ น่ารักดีในจุดนั้น อืม แต่เด็กดูไม่ได้ใน เด็กดูไม่ได้ในฉากเลิฟซีนนะคะ โอ้โห อาบน้ำเหรอ? อาบน้ และ ำ อันเนี้ย outdoor ฉันบอกเลยนะว่าคู่เนี้ย คือ ความผัวเมียชัดมากเล่นออกมา ตีกันเริ่มเปิด GPS เนี่ยนั่งจน ตูดล้า ใช่ไง นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ถึง บอกว่า เนี่ยแหละเป็นเหตุ คื กา อ รณ์ บ ของ อก ผัวเมีย จ บ ริ อง กเลยนะว่าอันนี้คือเขาเรียกว่า เรียลจริง เธอเล่าเรื่องจริงใช่ไหมเธอบอกมา ๆ เรื่องจริงของตัวเองใช่ไหม? อีกคนที่บอกว่าตูดล้าคือ ดร. เออ มันโคตรเหมือนเลยอะ มัน เอา แบบ จริง ๆ นะ คนที่แบบเวลาเป็นเนแล้วเนผิดหันหน้าควับแล้วไปด่าเลยนะ โดยที่มันยังไม่ถามอะไรเลยนะ ไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เลยคลิปใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ย ที่เมียบอกว่า ผัวถามว่า "อ๋อ มีรถไหม?" ไม่มี มีมอไซค์คันหนึ่ง ไม่มี แต่มีมอไซค์คันหนึ่ง ผัว ไมก็ ่ เลย แต่สุด ถาม ท้า ตก ย ลงมีหรือไม่มี ไม่มีไง แต่มีมอไซค์ คันหนึ่ง แล้ว แต่สุดท้าย แล้ว ถึงแม้ว่าผัวจะถูกก็ต้องแพ้เมียอยู่ดี ถูก ถู เพราะ ก
เมียเล่นมุกฉันมันแย่ เออ เออ แค่ดู GPS ก็ไม่ได้ เออ ขับรถก็ไม่ได้ นั่นแหละเขาเรียกอำนาจเมีย โอ้โห งง ไม่ตาย ขับรถเองก็ไม่ได้ ดูดูทางก็ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยจบ จบ แค่ โอ้ นั้นจบ แต่ยายโซล่านางเป็นเค้กหัวแถวนะจ๊ะ ยังไง หื คะ ม นางต้องนางตอนอาบน้ำนะก็ถอดยั่วสักทีหนึ่ง แล้ว นี่ ก็บอกว่ายืนอะไรนะ ยืนเฝ้าอย่าง ยืน เดียว เป้าให้ได้ ไม่ นะ อืม เอ รู้ อ อยู่แล้วไง ให้ รู้ มัน อยู่แล้ว นี่ คือถ้าเดินเข้าไปอาบแล้วไปถอดเสื้อผ้าตรงนั้นตรงข้างใน จะไม่มีอะไรเกิด ก็ ขึ้น จะไม่มีอะไร แต่ฟึบ คือคนเราอะนะ ถ้ามันจะไม่อะไรมันต้องไล่แฟนออกไป ออกไป ถูก จะอาบน้ำ แล้ว เอ เอ อ อ แล้วความที่พี่เพิร์ดโหยไม่ใช่พี่เพิร์ดชื่ออะไรนะ พบเม ผ ฆ มเอง อืม พบเมฆมันโหยไงนึกออกไหมมัน เออ เกือบโหยมา โห เพราะ ย ว่า อะไร มัน หลังๆมาก็ เพ เย ราะ อะ ว่า อ มัน ยู่ เป็นซันมานู่นนั่นนี่ไง มันก็ทำอะไรไม่ได้ไงนึกออกปะ โหยหาความรักความเมตตาไง พอเจอก็มา พอเจอเมียยั่วให้เข้าไปปุ๊บ เพราะว่าคู่นี้ตั้งแต่ EP 1 มานางโรลเพลย์ตลอด อืม อืม อ๋อ ก็เลยเป็นชาวสวน วันนี้ได้เป็น รับ ชาว บท สวน พ่อหนุ่ม ใช่ เสื้อปุ๋ย รับบท สองคน ชาวสวนท่านหนึ่ง เพื่อนเป็นชาวสวน เออ ซึ่งแบบ เนอะ โอเคอ่ะ คือมันสักทีอ่ะ แล้วนางก็ เออ บอกว่าอะไร ก็ นะ เดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรเขาต่อให้จะมีเรื่องอะไรเขาพี่พักลูก ที่หนูเจอมาเนี่ยเท่ากับทั้งชีวิต ดูยายซันมันเนาะจะไปยังไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเลยอ่ะอุตส่าห์ไปที่ทะเลแล้วนะเห็นไหมไปซื้อเสื้อฮาวายกันใช่ปะ อืม แต่ก็ไม่ได้เห็นทะเลไปซะก่อนหลับซะก่อน หรือ EP หน้าซันจะกลับมาตอนไปทะเล ค่ะไปแล้ว คือไม่น่ามาแล้ว ไม่น่ามาแล้วเดี๋ยวนะถ้านางไปนางก็ไปเที่ยวแทนอ่ะ ไปเที่ยวโดยที่แบบให้ซันหลับอยู่ในตัวนั่นแหละ แล้วก็แบบอาจจะเล่าเรื่องให้ซันฟังผ่านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะวันนี้คือเหมือนกับตัวละครสองตัวมันหลอมรวมความทรงจำมาเป็นความทรงจำเดียวกันแล้วเห็นปะ ใช่ คือโซล่า อืม รู้ทุกอย่างที่ซันเผชิญแล้วอ่ะ ใช่โซล่าก็จำได้หมดทุกสิ่งแล้ว อืม หลัง เพราะ จาก ฉะนั้น นั้น คือ มีแม่ แต่นั่นแหละ คือแต่ว่าพอคนมันเคยเป็น DID อ่ะ มันก็มีความเสี่ยงที่จะ กลับมาให เป็ ม่ นได้อีกในอนาคต แต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับมา อ๋อ ในลักษณะของซันแล้ว แต่ว่าถ้าโซล่ามันไปเจออะไรขึ้นมาที่มันแฮนเดิลไม่ได้มันอาจจะสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมา คืออีกคลิป แบบ เป็นพี่อาน าย ทิตย์ อาทิตย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยนึกออกปะ พี่อาทิตย์ที่ไป พี่อาทิตย์เหรอ วากอยู่แล้ว นี่ไปวากกล้องพบเหรอ เออ คือนึกออกปะคือมันก็เป็นไปได้ไงในอนา ใช่ คตซึ่ ใช่ ง ใช่ ก็อย่างที่พบเมฆ เข้าใจ บอกว่า ได้ มันอาจจะเจอเรื่องอะไรขึ้นมาอีกก็คือตื่นมาเป็นอะไรอีกอะไรเงี้ย เข้าใจได้ อ๋อ อาจจะแตกมาอีกคนหนึ่งไปเล ตื่ ย น อ มา ย่างนี้ พอตื่นมาแล้วบอกกูไม่ใช่โซล่าอย่างเงี้ย เออ กูจูเนียร์ ใช่ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาจะสร้างขึ้นมาจะสร้างใครขึ้นมา อืม อืม แต่เป็นบุคลิกแบบไหนลักษณะยังไงอะไรเงี้ย แต่เราก็คาดหวังเลยว่า EP หน้ามันไม่น่าจะมีอะไรพวกนี้แล้ว มันน่าจะ ก็ หมด ออก แล้ว ตัวแรก แลน landing สวย สวีทหวาน ไฟนอล EP ในโรงกันแบบว่า อืม เลิศไปทะเล เพราะว่าซีนไตเติ้ลตอนที่ไปนั่งทะเลด้วยกันยังไม่มาเลย ก็นั่นคือซีนจบแหละเดา อ๋อ ได้เลย ถูก ไม่ฉันว่ามันต้องไปจบ มีตีทะเล มันน่าจะจบบนเวทีไหมเพราะมันเปิดด้วยเวทีที่ตัวของ ใช่ พ่อ ใช่ เออว่า แล้วใครไปนั่ง ที่ลุง ตรง บอ นั้ ก น ว่าที่ลุงบอกว่าทำไมอีพี่เพิร์ทต้องมองเก้าอี้ตัวว่างๆนั้น ถูก ลุงจำได้แล้วที่เปิดมาแล้ว สรุปคือ ไม่มองจังเลยอีเก้าอี้ตัวว่างนั้น โซ น่ะ ล่า สรุป จะถ คื อด อ ไปอีกหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ ตายละเดาไม่ออกเลยนะเนี่ย ใช่โซล่าเป็นแบ็คสเต ยังเก็บอีเก้าอี้ตัวว่างนี้อยู่ว่าอีพีหน้าเขาจะเฉลยไหมอีเก้าอี้ โซ ตัว ล่า ว่าง เป็นแบ็คส พ่อ เต มา จ ค่ะ ก็คือผอกลับมาสักที เพราะ พอเอาตัวจริงอะเหรอพอเอาตัวจริง ผอตัวจ ไม่ ริ ต้อง ง มา เถอะ ค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไร พี่สดชื่นจะได้แบบว่า สบายใจ พี่สดชื่นบอกมึงไม่ต้องมาแล้วค่ะกูแก้ปัญหาครบแล้วค่ะปัญหาเกิดขึ้นหมดแล้ว ปัญหาทั้งหมดได้เกิดขึ้น ไม่ ตอน ใช่ ที่ หร กู อก อยู่ คือพี่สดชื่นเซ็นอนุมัติตัวเองเป็นผอจริงแล้วไม่ใช่รักษาการ อ๋อไม่ค่ะ ฉันนึกออกแล้วค่ะ ที่ตรงนั้นคือที่นั่งชีกระปุกค่ะ อุ้ย อุ้ย ชิกลับมาอีกแล้วเหรอ อ๋อ รอ เพราะ ดูแล้วกัน ครบปี รอดู ไง แล้วกันว่าเป็นเพราะอะไร เออ เพราะว่าคนที่มองคือพบเมฆ อืม ใช่ อืม ได้ แล้วเราก็จะมาดูนะว่า กัน ตอนจบตัวละครแต่ละตัวจะแลนดิ้งแบบท่าไหนอะไรยังไง เออ ถูก เนาะก็
ประมาณนี้แล้วกันทุกคนวันนี้ก็สบายใจนอนหลับและเคลียร์ได้ละสักที อืม ใช่ ก็ แล้วก็ไปเจอกันใน Final EP นะ นะคะ จ๊ะ เดอะมอลล์บางกะปินะจ๊ะทุกคนเจอกัน ถูก สำหรับ ต้องแต่ไม่ วัน เจอฉัน เจอฉัน นั่นแหละ เจอ เจอ ฉัน ป้า โอเคเนาะวันนี้พวกเรา4 คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันกับ Final EP นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครั สวัสดี บ สวัสดีครับ ครับ บ๊าย บาย